เห็นข้อมูลเยอะๆสวยๆแบบนี้ไหมครับจริงๆแล้วเชื่อไหมครับว่าเราใช้สูตรแค่บรรทัดเดียวเองและนี่ก็ไม่ใช่มายากลหรือว่าไม่ใช่เมจิกใดๆนะครับนี่คือพลังของ Copilot AI in Excel นะครับจริงๆคลิปนี้นะครับจะเป็นการบอกว่าเราจะทำความรู้จักกับฟังก์ชัน Copilot พื้นฐานกับคลิปนี้จะเหมาะกับคนที่เป็นเทรนเนอร์สอน Excel นะครับเพราะทุกครั้งที่เราต้องไปสอนคนเรียน Excel ใช่ไหมครับเราต้องมีการเตรียมข้อมูลไปก่อนซึ่งข้อมูลที่เตรียมไปเนี่ยจะไม่สามารถใช้ข้อมูลจริงได้นะครับเพราะว่ามันผิดกฎหมายและก็ผิด PDPA เราจำเป็นที่จะต้องสร้างข้อมูลต่างๆจะเป็นข้อมูล mock up ขึ้นมาเป็นข้อมูลสมมุติขึ้นมาเป็นข้อมูลจำลองขึ้นมาเอาไปใช้สอนนะครับอย่างเช่นจากหน้าจอนี้นะครับจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนซึ่งเป็นข้อมูลที่ทาง AI สร้างมาหมดเลยนะครับอย่างเช่นผมอาจจะลองเปลี่ยนจากสมาร์ทโฟนเป็นสมาร์ททีวีลองดูนะครับข้อมูลก็ควรจะเปลี่ยนภายในแบบทันทีซึ่งสามารถเอาไปใช้ต่อได้ในทันทีนะครับจริงๆแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับ AI เนี่ยจะคอยเสิร์ฟข้อมูลทุกอย่างที่เราสั่งพร้อมไว้นะครับแล้วก็จะให้ข้อมูลที่เราต้องการได้มาถูกเป๊ะเวอร์นะครับแล้วจริงๆระหว่างที่กำลังรอดึงนะครับเรามาดูว่าเอ๊ะแล้วตัว Copilot เนี่ยมันมีเงื่อนไขตายตัวหรือเปล่ามีรูปแบบตายตัวหรือเปล่าที่จริงแล้วไม่นะครับ Copilot เนี่ยไม่มีรูปแบบเงื่อนไขตายตัวเราแค่กำหนดบริบทที่เราเรียกว่าพร้อมนะครับแล้วก็ใส่ส่วนขยายที่เรียกว่า context นะครับแล้วผมจะลองเปลี่ยนดูนะครับว่าตรงนี้จากเดิมที่บอกอธิบายที่มาของ Copilot นะครับลองบอกว่าช่วยอธิบายพารามิเตอร์ดูหน่อยก็แค่เปลี่ยนตรงนี้ออกไปลองดูว่าเขาจะให้definition ของคำว่าพร้อมเป็นยังไงอย่างเช่นครับสรุปยอดขายในเดือนนี้อย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับก็จะเป็นสรุปยอดขายของทีวีนะครับเมื่อกี้ก่อนหน้านี้จะเป็นมือถือทีนี้เราลองเปลี่ยนอีกสักนิดหนึ่งนะครับจะเป็นสินค้าตัวอื่นบ้างนะครับอย่างเช่นเป็นรถยนต์นะครับเขาก็จะประมวลผลไปดึงข้อมูลไปดึงฟิลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์นะครับถ้าเป็นเรื่องทีวีก็ดึงฟิลที่เกี่ยวข้องกับทีวีถ้าเมื่อกี้สังเกตจากตรงนี้นะครับจะไปดึงฟิลต่างๆที่เกี่ยวข้องมานะครับถ้าเป็นเรื่องของมือถือก็จะดึงฟิลที่เกี่ยวข้องของมือถือมาให้นะครับแล้วก็เวลาที่ดึงข้อมูลมาเสร็จแล้วนะครับก็จะช่วยสรุปเลยนะครับว่าเอ๊ะยอดขายที่ AI ช่วยจำลองให้มาเนี่ยจากข้อมูลตัวอย่างเนี่ยเป็นยังไงบ้างสถานการณ์หรือเทรนด์ต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างซึ่งบอกเลยนะครับว่าข้อมูลตรงนี้สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับทีนี้เรามาลองดูลึกๆอีกนิดนะครับว่าเอ๊ะตรงนี้ผมทำได้อย่างไรนะครับก็คือจริงๆผมก็กำหนดเป็นเหมือนตัวแปรตัวหนึ่งว่าสินค้าหรือบริการผมเนี่ยคืออะไรเสร็จแล้วก็ไปกำหนดตรงนี้ครับจะมีสูตรว่าให้ดึงมา11ฟิลที่จำเป็นอาจจะเป็น20ฟิล30ฟิลแล้วก็ขั้นด้วยเครื่องหมายคอมมาอาจจะนี้อาจจะดูยากไปแต่ผมให้โชว์สูตรให้ดูนิดนะครับตรงนี้มันจะซ่อนสูตรไว้นะครับก็จะเห็นว่าผมก็ใส่เป็นบริบทเข้าไปนะครับแล้วก็เอาบริบทตรงนี้ไปสร้างเป็น Data ต่ออีกทอดหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือทุกอย่าง AI เตรียมไม่หมดแม้กระทั่งคอลัมน์ต่างๆแม้กระทั่ง Data ต่างๆแต่อันนี้อาจจะดูแบบง่ายเกินไปใช่ไหมครับโอเคเรามาลองดูแบบยากๆบ้างนะครับสมมติทีนี้ในชีวิตจริงนะครับ Data ที่เราได้มาเนี่ยจะมีความซับซ้อนจะมีความคอมเพล็กซ์อะไรต่างๆอาจจะต้องแยกคำนำหน้าชื่อแยกยศตำแหน่งทหารตำรวจแยกที่อยู่อะไรต่างๆอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับอาจจะมีคำนำหน้าชื่อปนอยู่ในชื่ออาจจะมีที่อยู่ที่ยาวๆไม่สามารถแยกเขตถนนตำบลรหัสไปรษณีย์ได้อันนี้คือเป็นข้อมูลที่เรากำหนดขึ้นมาเองได้โดยให้ AI ช่วยเสิร์ฟให้ก็ผมก็ลองแค่แกล้งใส่ฟิลต่างๆให้มันดูรวมๆกันนะครับใส่ฟิลรวมๆต่างๆกัน AI ก็จะเจเนเรตมาให้ทีนี้การเซตข้อมูลนะครับมันก็จะมีแบบซอยย่อยไปได้อีกอย่างเช่นจะบอกว่าเอาแค่10รุ่นรถขายประจำปี15รุ่นรถขายประจำปีของรถแบบไหนเป็นรถแบรนด์ไหนเนี่ยอย่างเช่นบอกเป็นรถที่ผลิตที่ญี่ปุ่นหรือเราอาจจะใส่เป็นรุ่นเป็นยี่ห้อ Toyota เป็น Honda ตรงๆเลยก็ได้หรืออาจจะใส่เป็น Product Apple เป็น Samsung อะไรได้หมดนะครับอันนี้ผมจะใส่คอมเมนต์ไว้แล้วเผื่อว่าอาจจะงงว่าเอ๊ะมันต้องใส่อะไรในพร้อมต่างๆจะได้เอาไปดูเป็นไกด์ไลน์นะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่หรือบริการที่ขายในปีไหน
แล้วก็ขายในประเทศใดก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้หมดนะครับอย่างเช่นนะครับอันนี้ที่ทำมาเป็นตัวอย่างนะครับสมมุติว่ารถอาจจะเปลี่ยนเป็น Toyota แค่10รุ่นนะครับลองดู Toyota นะครับตรงนี้ก็รถจะไม่ใช่ที่เป็นผลิตในญี่ปุ่นนะครับจะเป็น Toyota แบรนด์เดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็อาจจะมีแค่10รุ่นเท่านั้นนะครับมีแค่10รุ่นเท่านั้นมันก็จะหายไป5รุ่นถูกไหมครับทีนี้โอเคละข้อมูลได้มาระดับหนึ่งแล้วชื่อต่างๆรวมกันอยู่เดี๋ยวเราจะมาแยกด้วย AI เช่นเคยนะครับที่อยู่ก็เหมือนกันเราจะมาแยกด้วย AI ว่าสุดท้ายที่อยู่ตามท้องที่ต่างๆนี่คือที่ไหนบ้างนะครับนี่คือสูตรก็ที่จะมาใช้อีกนะครับก็เอาข้อมูลเดิมหรือว่าข้อมูลดิบจริงๆที่มีอยู่เนี่ยสามารถมาแยกย่อยด้วย AI ได้นะครับเพียงแค่ใช้คำว่าแยกแยะข้อมูลนะครับ AI ก็จะเข้าใจกลุ่มข้อมูลทั้งหมดนะครับที่ลงท้ายด้วย Sharp คือกลุ่มของ Data ที่ AI generate มาให้ทั้งหมดนะครับนี่คือความฉลาดของ AI ใน Excel นะครับเสร็จแล้วนะครับ AI เนี่ยก็จะแยกคำนำหน้าชื่อหรือตำแหน่งออกจากกันต่างหากรวมกระทั่งที่อยู่นะครับก็จะแบ่งเป็นถนนอำเภอตำบลให้แม้กระทั่งรหัสไปรษณีย์นะครับก็จะการให้ทุกอย่างยี่ห้อรถกับรุ่นรถนะครับก็จะแบ่งให้หมดเลยทีนี้ข้อมูลอาจจะดูแบบคลีนไปใช่ไหมครับเราอาจจะเติมอีโมจินะครับเพื่อให้ข้อมูลเนี่ยน่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นเป็นเพศชายเพศหญิงนะครับก็จะแบ่งให้อาชีพต่างๆนะครับก็จะใส่ไอคอนให้ประเภทรถเป็นเบนซินเป็นดีเซลเป็นไฮบริดเป็นรถไฟฟ้าต่างๆนะครับรถเป็นสีอะไรนะครับจะเติมอีโมจิมาให้เงินสดบัตรเครดิตเป็นผ่อนชำระต่างๆนะครับอันนี้ก็คือจะเติมมาให้ด้วยสูตรนี้นะครับผมก็แค่สั่งไปว่าเฮ้ยช่วยเติมอีโมจิให้มันดูง่ายขึ้นหน่อยแค่นี้ครับทาง AI ก็จัดการให้เสร็จสับในทีเดียวนะครับทีนี้เรามาลองแกล้ง AI กันนิดนึงนะครับผมจะลองเพิ่มเป็นตำแหน่งนะครับลองดูว่าตำแหน่งว่าจะได้หรือเปล่านะครับดูว่าเขาจะเข้าใจตำแหน่งหรือเปล่านะครับลองดูนะครับมันจะต้องมีมากกว่านายนางแล้วก็นางสาวครับต้องมีเพิ่มแบบยศต่างๆเข้ามาแล้วดูว่าเขาเนี้ยจะสามารถแยกตำแหน่งออกหรือเปล่าปกตินะเราสามารถตัดซ้ายตัดขวาเราตัดไม่ได้เลยนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเนี้ยมันต้องตัดซ้ายกี่ตัวอักษรตัดขวาเขาควรจะต้องแยกระหว่างตำแหน่งและยศได้นะครับโอเคคราวนี้จะมีเป็นร้อยตำรวจเอกนะครับมีนางสาวมีนางทุกอย่างนจุดสจุดนะครับลองดูว่าเขาจะสามารถแยกได้หรือเปล่านะครับนี่ข้อมูลเยอะมากเลยกำลังโปรเซสอยู่นะครับเราก็ให้เวลาเขาทำงานสักครู่นึงนะครับเห็นไหมครับถ้าเป็นธรรมดาเราคิดด้วยสูตร Excel นะครับเราไม่สามารถแยกได้เลยว่าอันไหนคือคำนำหน้าชื่อนะครับแต่ AI เนี่ยจะฉลาดนะครับจะแยกให้หมดเลยนะครับโอเคนะครับถ้าเราต้องการข้อมูลที่สั้นหรือยาวมากกว่า30รายการนะครับเราก็สามารถแก้ตัวเลขไปได้เลยนะครับอย่างเช่นผมต้องการแค่5รายการนะครับก่อนจะจบคลิปนะครับอยากจะฝากไว้นิดนึงนะครับก็คือว่ายังไงก็อยากให้ลองฝึกใช้พร้อม AI กันเยอะๆนะครับเดี๋ยวนี้นะครับปัจจุบันนะครับมันก็มีอาชีพใหม่ๆที่ว่าเรียกว่าพร้อมเอนจิเนียร์นะครับเพราะฉะนั้น AI เนี่ยมาแน่นอนนะครับขอให้ฝึกใช้งานไว้เยอะๆนะครับยังไงการใช้พร้อมเนี่ยก็จะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มใหม่ๆนะครับอาจจะยากนิดนึงนะครับส่วนนะครับใครที่อยากเอาสูตรเอาฟอร์มูลาต่างๆไปศึกษานะครับเดี๋ยวจะโพสต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับสามารถเอาไปเล่นเอาไปแจกจ่ายได้ต่อนะครับตามสะดวกนะครับเพื่อไปฝึกปรือฝีมือกันนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่ยังใช้ Account ไม่ได้นะครับผมจะมีคลิปทำแยกต่างหากนะครับสามารถใช้ Copilot ได้ฟรี1 เดือนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกันได้นะครับสวัสดีครับ Welcome to Surreal Digital World.